สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้จะมาทำ blind test นะครับทายกันว่าสกินแคร์ตัวไหนราคาถูกตัวไหนราคาแพงสิ่งหนึ่งที่พูดมาตั้งแต่ day 1ของการทำช่องเลยเนี่ยก็คือสกินแคร์ที่ดีหาได้ในทุกราคาของถูกและดีมีอยู่จริงถ้าเลือกให้เป็นนะครับวันนี้จะเอาตัวเองมาทำข้อสอบเพื่อพิสูจน์ให้ดูกันเลยจะได้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ให้เพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้ทางทีมได้เตรียมสกินแคร์หลากหลายหมวดหลากหลายราคาบางตัวเป็นดูปของกันและกันมาให้แล้วใช่ไหมมาดูกันว่าประสบการณ์ที่สั่งสมมาทั้งหมดจากการเป็นผู้ผลิตแล้วก็คนบ้าคลั่งสกินแคร์คนหนึ่งเนี่ยวันนี้จะมาช่วยเราได้ไหมนะครับแมทช์ที่1นะครับคลีนเซอร์ก็ดูจากสีเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นคลีนเซอร์ที่ใช้สารสกัดธรรมชาติอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันหมวดที่1มาดูเนื้อกันก่อนนะครับเนื้อจะหนืดมากเลยนะครับอันนี้น่าจะใช้สารทำเนื้อหรือว่าติ๊กเนอร์ค่อนข้างเยอะนะครับจะมีความหนืดนิดนึงนะครับแต่ว่าก็ขึ้นฟองง่ายจะสังเกตว่าอันนี้จะเป็นฟองเล็กๆๆนะครับจะไม่ได้เป็นฟองใหญ่ๆซึ่งก็เป็นสัญญาณที่ดีนะครับเพราะว่าน่าจะใช้สารทำความสะอาดที่มีราคาสูงหน่อยนะครับมันก็จะได้ฟองที่มีความเล็กแล้วก็นุ่มกว่าไม่มีกลิ่นนะครับความรู้สึกตอนล้างก็รู้สึกว่าล้างออกได้ง่ายนะไม่ได้ทิ้งความแห้งตึงเอาไว้นะครับคิดว่าน่าจะเป็นคลีนเซอร์ pH 5.5 น่าจะใช้สารทำความสะอาดตัวที่อ่อนโยนไม่ได้รุนแรงด้วยนะครับคลีนเซอร์ B อันนี้ก็เนื้อจริงๆคล้ายๆกันเลยนะครับคล้ายๆกันเป็นสีธรรมชาตินะครับแต่ว่าตัวเนี้ยเนื้อมันจะลื่นกว่ามากๆเลยนะครับส่วนตัวชอบอันนี้มากกว่านะแล้วก็ฟองเนี่ยละเอียดมากกว่าด้วยนะครับมีทั้งฟองเล็กฟองใหญ่รู้สึกว่าตัวเนี้ยผิวนุ่มกว่าอย่างชัดเจนเลยอะคือถ้าเดาจากแค่ตอนนี้ยังค่อนข้างยากนะครับสารทำความสะอาดเนี่ยน่าจะอ่อนโยนทั้งคู่ไม่ได้ทิ้งความแห้งตึงทั้งคู่นะครับต่อไปเดี๋ยวเรามาดู ingredient list กันนะครับจากเนื้อเนี่ยยังค่อนข้างเดาได้ยากนิดนึงปกติเราจะได้อะไรจากการดู ingredient list บ้างนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยคือเราจะรู้ว่าส่วนผสม active ingredients ในนั้นมีอะไรบ้างอย่างที่2คือโครงสร้างสูตรเนี่ยเป็นประมาณไหนนะครับมีความซับซ้อนแค่ไหนความยากง่ายในการขึ้นสูตรมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็ยังทำให้เราเนี่ยสามารถพอเดาได้ด้วยว่าส่วนผสมหรือว่าสารสำคัญที่มีราคาสูงเนี่ยใส่มาเยอะหรือว่าน้อยแค่ไหนด้วยแต่สิ่งที่ ingredient list ไม่สามารถบอกเราได้เนี่ยก็คือราคาหรือว่าคุณภาพของส่วนผสมเพราะว่าส่วนผสมแต่ละตัวเนี่ยเขาก็จะมีหลากหลายเกรดด้วยนะครับอันนี้จะไม่สามารถบอกได้เลยจากการดูแค่ ingredient list ถ้าพูดถึง cleanser เนี่ยอย่างแรกที่เราต้องมาดูกันก่อนเลยก็คือ surfactants หรือว่าสารทำความสะอาดนะครับปกติ surfactants ที่ราคาถูกหน่อยเนี่ยจะเป็นตัวที่เราเรียกว่าเป็น anionic surfactant นะครับหรือว่า surfactant ที่มีประจุลบอย่างเช่นพวก sodium lauryl sulfate หรือว่า SLS หรือว่า sodium laureth sulfate นะครับหรือว่า SLES ตัวพวกนี้เนี่ยกระบวนการผลิตจะง่ายหน่อยนะครับไม่ได้ใช้หลายขั้นตอนแล้วก็ส่วนผสมพวกนี้ส่วนใหญ่จะสกัดมาจากน้ำมันปาล์มนะครับที่ไม่ค่อยยั่งยืนเท่าไหร่ฟองที่จะได้จากสารทำความสะอาดกลุ่ม anionic surfactant เนี่ยจะเป็นฟองใหญ่ๆแล้วก็เยอะๆนะครับไม่ได้ละเอียดแล้วก็ไม่ได้นุ่มนะครับแต่ว่าคุณสมบัติที่ได้เนี่ยก็คือการทำความสะอาดที่ล้ำลึกมากๆเลยแล้วก็อาจจะทำให้ผิวเนี่ยมีความแห้งตึงเล็กน้อยนะครับ surfactant ส่วนใหญ่ที่2ตัวนี้ใช้เนี่ยจะเป็นกลุ่ม non ionic นะครับหรือว่ากลุ่มที่ไม่มีประจุอย่างเช่นใน A เนี่ยเขาใช้ lauryl glucoside นะครับแล้วก็ PEC 7ส่วนใน B เนี่ยจะใช้ตัวชื่อว่า cocoa glucoside นะครับตัวเนี้ยราคาค่อนข้างสูงนะครับแต่ใดๆก็คือทั้ง3ตัวเนี้ยค่อนไปทางราคาค่อนข้างสูงหมดเลยนะครับส่วนใหญ่ surfactant พวกนี้จะสกัดจากผักนะครับแล้วก็มีกระบวนการผลิตที่ค่อนข้างซับซ้อนใช้แรงงานแล้วก็ใช้เวลาค่อนข้างเยอะแต่ว่าฟองที่เราได้ก็จะมีความละเอียดแล้วก็นุ่มนะครับแล้วก็อ่อนโยนต่อผิวไม่ทำให้กรอบป้องกันผิวเสียหายนะครับณตอนนี้ก็ยังเดาได้ค่อนข้างยากเลยนะครับเพราะว่า surfactant ก็ดีเนื้อก็ดีทั้งคู่เลยอันนี้ราคาต่างกันเยอะปะเยอะมากค่ะ2 เท่าได้2 เท่าเดี๋ยวมาดูส่วนผสม active ingredient กันต่อเลยนะครับจะเห็นว่าจริงๆมันค่อนข้างคล้ายกันมากๆเลยก็คือใช้สารสกัดจากชาเขียวเป็นหลัก A เนี่ยจะใช้ส่วนผสม2ส่วนของต้นชาเขียวนะครับก็คือมีตัว Camellia sinensis leaf water หรือว่าน้ำที่ได้จากใบนะครับแล้วก็ตัว leaf extract หรือว่าสารสกัดตัวใบแต่ B เนี่ยจะใช้3ส่วนเลยนะครับมีส่วน leaf powder หรือว่าตัวใบที่เอาไปบดนะครับ leaf extract แล้วก็มี leaf water เช่นกันนะครับซึ่ง leaf water เนี่ยเขาใช้เป็นเบสของผลิตภัณฑ์เลยนะครับก็คือมีปริมาณมากกว่าน้ำก็เป็น1สัญญาณที่บอกเองนะครับว่า B อาจจะมีต้นทุนที่สูงกว่าในแง่ของสารสกัดชาเขียว active ingredient อื่นๆมีอะไรบ้างนะครับตัว A เนี่ยจะมีพวก amino acid เพิ่มความชุ่มชื้นอยู่เยอะมากเลยนะครับแล้วก็มี hyaluronic acid 2 ขนาดโมเลกุลมี prebiotic ด้วยนะครับตัว alpha glucan oligosaccharide นะครับตัวนี้เขาก็มีวิจัยชี้ว่าทำให้ไมโครไบโอมเนี่ยดีขึ้นได้มี resveratrol กับ hexyl resorcinol เป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะครับแล้วก็ยังมี
กลุ่มเซรามายด์เสริมเกราะป้องกันผิวอยู่ด้วยนะครับโหตัวพวกนี้ก็ราคาสูงทุกตัวเลยนะครับตัว B เนี่ยจะเรียบง่ายกว่านิดนึงนะครับมีส่วนผสมเพิ่มความชุ่มชื้นอย่างเช่นตัวโซเดียม PCA แล้วก็มีแพนเทนอลนะครับหรือว่าวิตามิน B5 2 ตัวที่อิงชอบมากเลยก็คือเขามีสารสกัดจากข้าวโอ๊ตนะครับช่วยปลอบประโลมผิวแล้วก็มี Hawthornia cordata extract ด้วยนะครับ B เนื้อดีกว่าสารสกัดชาเขียวเยอะกว่านะครับแต่ว่า A ใช้ส่วนผสม active ingredient แพงๆเยอะมากแล้วก็ถ้าดูจาก ingredient list เมื่อกี้ใส่มาในปริมาณที่สูงด้วยนะครับก็น่าจะเห็นผลดีเลยขอทายว่า A ราคาสูงกว่าครับ พร้อมค่ะคุณอิง คีนเหรอคีนกับ Crave โอ้ใช่2ตัวนี้มันคือดูปของกันและกันเลยคือโอเคมันดีทั้งคู่นะครับแต่ว่าตัว Crave คิดว่าเขาน่าจะกำไรหรือว่า margin เยอะกว่าของคีนมากๆเลยนะครับคือเทียบราคาต่อ ml ถึงอันนี้จะเป็นไซส์ใหญ่นะครับตัวคีนก็ยังถูกกว่า2เท่าเลยแม้แต่แพคเกจิ้งเนี่ยก็เป็นแพคเกจิ้งที่ราคาสูงกว่าด้วยนะครับของถูกและดีมีอยู่จริงนะครับทุกคนก็ถือว่าเซฟกระเป๋าเรานะครับวันนี้จะทายถูกบ้างไหมเนี่ยโอเค moisturizer เสริมเกราะป้องกันผิวนะครับ มั่นใจไหมคะแมตช์นี้ โอเค อันเนี้ยถ้าเป็น moisturizer เนี่ยคิดว่ามั่นใจกว่า cleanser เพราะว่า surfactant บางทีมันเดายากแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องเนื้อสัมผัส moisture เนี่ยค่อนข้างมั่นใจคิดว่าน่าจะทายถูก เราเอาจากสีตัวเองมาเป็นเดิมพันแล้ววันนี้ เดี๋ยวลอง texture ตัว A ก่อนเลยแล้วกันนะครับจะเป็นเนื้อแบบโลชั่นบางๆนะครับคือเนื้อมันจะไม่ได้เนียนอะมันจะเป็นก้อนๆนิดนึงนะครับแต่ว่าพอเกลี่ยแล้วก็คือสบายผิวมากแล้วก็ลื่นมากๆเลยนะครับก็เป็นเนื้อโลชั่นทั่วไปแหละอันเนี้ยไม่ได้คิดว่าเป็นโลชั่นที่แบบพิเศษมากนะครับแต่มันก็ทำหน้าที่ได้ดีมากๆเลยนะในการช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นแบบรวดเร็วนะครับเดี๋ยวขอลองเนื้อตัว B ต่อเลยนะครับค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าเนื้อจะแน่นกว่าพอเกลี่ยแล้วมันไม่หนักเลยนะครับมันรู้สึกซึมไปกับผิวแบบค่อนข้างบางเบาแล้วก็ผิวชุ่มชื้นแบบจากภายในออกมาภายนอกเลยนะครับเนื้อมันนุ่มมากคือฟินิชก็จะแตกต่างกันนะครับอันนี้คือตัวแรกอันนี้คือตัวที่2นะครับแต่ตัวที่2จะมีน้ำหอมชัดเจนมากเลยนะครับตัวที่1ไม่มีน้ำหอมนะครับค่อนข้างมั่นใจแบบ 99% เลยว่าเนื้อของตัวที่2เป็นตัวที่แพงกว่านะครับราวที่2มาดู ingredient list กันต่อนะครับขอเริ่มจาก B ก่อนละกันนะครับเพราะว่าประทับใจในเนื้อเขามากเลยขอดูหน่อยสิว่าเขาใช้สารทำเนื้ออะไรบ้างสารทำเนื้อมันซับซ้อนมากๆเลยนะครับขอใช้เวลาคิดนิดนึงคือ RD เขาเนี่ยน่าจะทำงาน OT หลายวันเลยในการทำเนื้อตัวนี้ขึ้นมานะครับเขาเลือกใช้ซิลิโคนหลายตัวมากเลยนะครับแล้วเป็นตัวแปลกๆทั้งนั้นเลยมีตัว Bispec 18 นะครับ Laurel Pec 9 Pec 10 Dimethicone นะครับตัวพวกนี้เนี่ยมันจะทำให้เนื้อมีความซิลกี้นะครับแบบเหมือนเป็นเนื้อ velvet แล้วก็ลื่นเข้าไปกับผิวเลยนะครับเกลี่ยแล้วรู้สึกเหมือนเนยคือมาจากส่วนผสมพวกนี้มีตัว Nylon 12 ด้วยนะครับตัวนี้เขาจะช่วยสร้างแบบ blurring effect ทำให้ผิวดูเนียนดูริ้วรอยดูจางลงนะครับตัวนี้เรามักจะเห็นในพวกแบบเมคอัพต่างๆมี Dimethicone Pec 10 15 cross polymer ด้วยนะครับตัวนี้จะทำให้ผิวดูแบบเป็น soft เป็น blurring effect เหมือนกันคุชชั่นบางตัวจะใช้สารตัวนี้กันนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ได้ลุคแบบเหมือน my skin but better นะครับส่วนผสมทำเนื้อพวกนี้มักจะเจอใน skincare counter brand นะครับตัว A เนี่ยสารทำเนื้อจะเรียบง่ายกว่ามากๆเลยนะครับจะใช้พวก caprylic capric triglycerides นะครับ cetyl alcohol cetyl alcohol แล้วก็มี dimethicone นะครับส่วนผสมพวกนี้เป็นตัวทำเนื้อที่เบสิกนะครับทำหน้าที่กักเก็บน้ำไว้ในผิวได้ดีนะครับแค่นั้นจบงานผิวสวยผิวลื่น cushion effect ต่างๆไม่ได้มีนะครับแต่ว่าที่แน่ๆก็คือชุ่มชื้นเพียงพอเหมาะกับทุกสภาพผิวนะอิงว่าโอเคเดี๋ยวเรามาดู active ingredients กันต่อนะครับ2ตัวนี้เลยนะเขาจะเน้นเรื่องเดียวกันเลยนะครับนั่นก็คือการเสริมเกราะป้องกันผิวแล้วก็ลดการระเหยของน้ำออกจากผิวทำให้ผิวเนี่ยไม่ไวต่อปัจจัยการระคายเคืองต่างๆใน A นะครับมี ceramide NP ceramide AP ceramide EOP phytosphingosine แล้วก็ cholesterol ceramide 3 ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ช่วยเสริมเกราะป้องกันผิวได้ดีมากๆเลยนะครับส่วน phytosphingosine กับ cholesterol ก็ทำงานร่วมกันเพื่อทำให้ผิวเนี่ยมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นเพราะส่วนผสมพวกนี้เนี่ยเป็นตัวที่พบได้โดยธรรมชาติในเกราะป้องกันผิวของเราอยู่แล้วนะครับการที่เราเติมมันเข้าไปเพิ่มเนี่ยก็จะทำให้ผิวยิ่งแข็งแรงมากยิ่งขึ้น B เนี่ยจะมี ceramide NP ceramide EOP แล้วก็ cholesterol นะครับก็คล้ายๆกันเลย B จะมีจำนวนเซรามายด์น้อยกว่า A นะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้แปลว่าจะด้อยกว่าเสมอไปนะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อคือจริงๆเซรามายด์เนี่ยมันมีหลายเกรดมากเลยนะครับผลิตจีนผลิตญี่ปุ่นผลิตฝรั่งเศสบางตัวสังเคราะห์ใน lab บางตัวสังเคราะห์จากพืชนะครับซึ่งแน่นอนว่า efficacy หรือว่า
ว่าคุณภาพหรือว่าการเห็นผลของแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันออกไปหมดเลยดูจาก ingredient list แค่นี้เนี่ยตอบไม่ได้เลยนะครับว่าอันไหนเนี่ยแพงกว่าหรือว่าดีกว่ากันส่วนตัวเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดที่อิงมองหาในพวกเซรามายพวกนี้นะครับก็คือมีวิจัยแบบ in vivo หรือว่าทำบนผิวมนุษย์จริงพิสูจน์คุณภาพและพิสูจน์ efficacy หรือเปล่าซึ่งเดี๋ยวตอนเฉลยน่าจะรู้กันเนาะอีก1คลูสำหรับอิงนะครับว่าต้นทุน B เนี่ยมันแพงกว่าก็เพราะว่าเขาใช้น้ำมันหอมระเหยค่อนข้างเยอะมี lavender oil นะครับมี rosemary แล้วก็มี peppermint oil คือเวลาที่เราจะเลือกใส่น้ำหอมใน skincare เนี่ยเรามี2แบบให้เลือกก็คือจะใส่น้ำหอมสังเคราะห์หรือว่า synthetic fragrance นะครับหรือว่าจะเลือกเป็นพวกน้ำมันหอมระเหยที่มีกลิ่นหอมหรือว่า essential oils แบบในนี้ essential oil เนี่ยก็จะมีราคาสูงกว่าพวกน้ำหอมสังเคราะห์อย่างไลมานีนแล้วก็ไลดาโลมากๆเลยเพราะว่ากว่าจะได้น้ำมันหอมระเหยมาแค่แบบนิดเดียวเท่านั้นนะครับเราต้องปลูกพืชหรือว่าปลูกดอกไม้เนี่ยเป็นหมื่นเป็นแสนดอกเลยก็จะใช้ทรัพยากรแบบคนเวลาพลังงานน้ำที่ดินต่างๆเยอะมากก็จะมีราคาสูงกว่านะครับแต่ว่าใดๆก็คือมันก็ไม่ค่อยยั่งยืนเท่าไหร่ส่วนตัวเนี่ยอิงถึงเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบน้ำมันหอมระเหยเพราะเหตุผลนี้ถ้าให้เดาแบบดูองค์รวมนะคิดว่า B ยังไงก็แพงกว่านะครับโอเคหันมาค่ะทาดาเซราวีนี่เองแหมก็แอบรู้อยู่แล้วแหละเพราะว่า เป็นแฟนพันธุ์แท้ตัวยงของตัวนี้อยู่แล้วนะครับส่วนผสมมันคุ้นเกิน B คืออะไรอ่ะโอ้ SkinCeuticals แบรนด์นี้ก็คือแบรนด์ที่คิดค้นสูตรวิตามินซีแบบคงทนเจ้าแรกสูตรต้นตำรับของโลกเลยนะครับ SkinCeuticals ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่แพงที่สุดแล้วก็ท็อปที่สุดในวงการ Moisture Ceramide แล้วนะครับแต่จริงๆรู้ไหมว่า2แบรนด์นี้บริษัทแม่บริษัทเดียวกันนะใช่ L'Oreal เหมือนกันเครื่องปั่นอาจจะคนละเครื่องครับอยู่คนละแลบมันมีเหตุผลอะไรที่ทำให้ SkinCeuticals ตัวนี้แพงกว่า CeraVe ตัวนี้40 เท่านะครับคือมันคุ้มกว่าจริงหรอถามจริงเดี๋ยวมาดูกัน SkinCeuticals ตัวนี้เขาจดสิทธิบัตรสูตรอันนี้เอาไว้ด้วยนะครับเป็นแบบ US patent เลยและถ้าจำไม่ผิดนะตัวนี้คนที่ทำเนื้อเนี่ยเขาชื่อว่าคุณ Joyce เขาเป็น co-founder ของ Dew Skin ด้วยก็คือเป็น RD คนที่เก่งมากๆแล้วก็มีชื่อเสียงคนหนึ่งนั่นแหละสูตรนี้เนี่ยเขาเคลมว่าเขาใช้ ceramides cholesterol แล้วก็ fatty acids ในสัดส่วน 2% 4% แล้วก็ 2% ตามงานวิจัยที่ชี้ว่าตรงกับสัดส่วนของไขมัน3ตัวเนี้ยที่พบโดยธรรมชาติในเกราะป้องกันผิวของเราอยู่แล้วเขาเคลมว่ามันก็จะทำให้ผิวเนี่ยช่วยฟื้นฟูตัวเองได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับแน่นอนว่าการจดสิทธิบัตรเนี่ยมันก็มาพร้อมค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นนะครับเพราะว่าต้องมีเวลาแล้วก็มีเงินทุนในการพัฒนาสูตรแล้วก็พัฒนาส่วนผสมกับกระบวนการผลิตต่างๆก็เข้าใจได้แหละว่าทำไมราคาถึงสูงนะครับแต่ว่าเอาจริงมันก็สูงมากเลยนะแล้วส่วนตัวเนี้ยอิงก็มีความ question เหมือนว่าตั้งคำถามเหมือนกันนะครับว่าเกราะป้องกันผิวของแต่ละคนเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่เหมือนกันไม่ใช่หรอสัดส่วน ceramides cholesterol แล้วก็ fatty acids ในแต่ละคนเนี่ยมันแตกต่างกันตามพันธุกรรมตามอายุนะครับตามแบบสภาพแวดล้อมต่างๆหมดเลย ratio 2% 4% 2% เนี่ยมันเป็นแค่การคาดเดาแบบกว้างๆเท่านั้นนะครับจริงๆก็เคยเจอวิจัยเหมือนกันนะที่เขาบอกว่าสัดส่วนมันต้องเป็น1-1-1ทั้งหมดเนี่ยอิงว่าสัดส่วนพวกนี้มันก็เป็นไอเดียที่น่ารักนะครับแต่ว่ามันก็ยังเป็นการตลาดประมาณ1สำหรับอิงนะครับแล้วในฝั่งของ CeraVe น้องรักของเราล่ะคือเขาไม่ได้เปิดเผยนะว่าเขาใช้ ceramide cholesterol กับ fatty acids มาในสัดส่วนเท่าไหร่นะครับแต่เขาโฟกัสกับสิ่งที่ส่วนตัวเนี่ยอิงคิดว่ามันสำคัญยิ่งกว่านั้นอีกนะครับนั่นก็คือการ encapsulate สารพวกนี้เนี่ยเพื่อให้มั่นใจว่ามันจะดูดซึมได้ถึงจุดจริงๆ CeraVe เขาใช้เทคโนโลยี MBE ที่เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของทางแบรนด์เขานะครับก็คือการเคลือบสารตัว ceramide cholesterol แล้วก็ phytosphingosine นะครับเพื่อให้มันเนี่ยค่อยๆปลดปล่อยแล้วก็ทำให้ผิวเราเนี่ยมีความชุ่มชื้นแล้วก็แข็งแรงยาว48ชั่วโมงนะถ้าจำไม่ผิดและอย่างที่บอกไปเลยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับอิงเนี่ยก็คือการดูว่าทั้งคู่เนี่ยมีงานวิจัยแบบ in vivo บนผิวมนุษย์จริงสนับสนุนจริงไหมซึ่งทั้ง2แบรนด์ก็มีทั้งคู่นะครับก็แสดงให้เห็นถึงคุณภาพของ ceramide ในทั้ง2แบรนด์นี้เลยถึงแม้ว่าอันนี้จะมีราคาสูงกว่าก็ตามคือโดยรวมเนี่ยอิงว่าความคุ้มค่าเป็นอะไรที่ไม่มีใครตอบให้คุณได้นะครับถ้าคุณเป็นคน prioritize เนื้อสัมผัสแบบ luxury นะครับทั้งบำรุงไปด้วยทั้งทำให้ผิวสวยไปด้วยเนี่ยตัว SkinCeuticals ก็น่าจะตอบโจทย์แต่ถ้าเกิดคุณแค่มองหา moisturizer เสริมเกราะป้องกันผิวที่ทำหน้าที่ได้จริงถ้าเกิดคุณมีปัญหาผิวหนังอักเสบอย่างเช่น eczema หรือว่า psoriasis นะครับแล้วก็ต้องการเสริมเกราะป้องกันผิวแบบโอกาสการแพ้ต่ำเนี่ยหรือว่าถ้าเกิดอากาศหนาวลงแล้วก็คุณต้องการที่จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นแบบรวดเร็วเนี่ยอิงว่าตัว CeraVe ตัวนี้ก็ตอบโจทย์เพียงพอแล้วนะครับและ CeraVe ก็ไม่มีน้ำหอมด้วยนะครับโอกาสการแพ้ก็จะต่ำกว่าตัว SkinCeuticals CeraVe ก็จะตอบโจทย์ปัญหาพวกนี้มากกว่าถึงแม้ว่าราคาจะถูกกว่าหลายเท่าเลยก็ตามนะครับอันนี้ถือว่าท
ทายถูกนะครับหมวดสุดท้ายกันแดดนะครับเดี๋ยวเรามาดู texture กันก่อนเช่นเคยA ก็จะเป็นเนื้อเหลวๆหน่อยนะครับจะเป็นเนื้อโลชั่นเกลี่ยง่ายนะครับไม่มีความขาววอกเลยนะครับแล้วก็เนื้อเนี่ยซึมเร็วเป็นแบบฟลูอิดที่ซึมหายไปเลยนะครับมีความหนึบนิดนึงแต่ว่าก็ถือว่าไม่แย่เลยนะครับอันนี้ทำได้ดีมากอันนี้ตัว B นะครับเนื้อก็จะคล้ายๆกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นเนื้อแบบโลชั่นฟลูอิดบางๆเช่นกันนะครับแต่อันเนี้ยอิงรู้สึกว่าจะมีความหนักกว่าแล้วก็หนึบกว่านะครับไม่มีความขาววอกเหมือนกันนะครับแต่ B เนี่ยอิงว่าจะมีความมันกว่าหนึบกว่าซึมช้ากว่านะครับถ้าให้วิเคราะห์แบบเร็วๆเลยนะครับอิงว่าตัว A เนี่ยเขาน่าจะใช้ฟิลเตอร์กันแสงรุ่นใหม่กว่านะครับเนื้อมันก็จะซึมได้เร็วกว่า B เนี่ยอาจจะใช้เป็นฟิลเตอร์กันแดดรุ่นเก่าหน่อยนะครับเพราะว่าเนื้อเขาจะค่อนข้างหนึบ A เนี่ยไม่มีน้ำหอมเลยนะครับแต่ว่า B เนี่ยน้ำหอมแรงมากนะครับเป็นกลิ่นออกส้มๆแบบซิตรัสนิดนึงคือมันไม่ได้มีหลายเลเยอร์มันไม่ได้เหมือนกับพวกกันแดดเคาน์เตอร์แบรนด์ที่เขาจะเลเยอร์น้ำหอมมาหลายๆระดับมีแบบท็อปโน้ตมิดเดิลโน้ตต่างๆที่ใช้น้ำมันหอมระเหยเยอะๆอิงว่าอันเนี้ยกลิ่นจะเป็นน้ำหอมสังเคราะห์มากกว่ามันจะแบนๆไม่ได้ลึกซึ้งนะครับคือถ้าให้เดานะอิงว่า A อาจจะเป็นตัวที่ราคาแพงกว่านะครับเพราะว่าเนื้อมันมีความเอลิแกนต์มากกว่าซึมเร็วไม่ทิ้งความเหนอะหนะเอาไว้จนเกินไปนะครับแต่ว่าจริงๆมันก็ตอบไปได้แบบเต็มปากนะทุกคนรู้ไหมเพราะอะไรอย่าลืมว่ากันแดดที่กันได้สูงเนี่ยบางทีมันก็ต้องใส่ฟิลเตอร์กันแดดมาเยอะเหมือนกันมันถึงจะได้ค่าการป้องกันที่ดีมากๆซึ่งการที่เราใส่ฟิลเตอร์มาเยอะเนี่ยแปลว่าราคามันก็จะยิ่งสูงด้วยเพราะฉะนั้นเนื้อหนึบมันก็อาจจะมองได้ว่าเขาใส่ฟิลเตอร์กันแดดมาให้เยอะค่าการป้องกันสูงถึงราคาแพงก็ได้นะครับณตอนนี้ยังเดาไม่ค่อยถูกแต่ว่าขอเอ็นไปฝั่ง A เป็นตัวที่แพงกว่าละกันนะครับเดี๋ยวขอดูฟิลเตอร์กันแดดก่อนเลยละกันนะครับคิดว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวเฉลยได้เลยว่าตัวไหนราคาแพงตัวไหนราคาถูก A นะครับใช้รุ่นเก่า2ตัว Octazolate แล้วก็ Avobenzone นะครับแล้วก็รุ่นใหม่แบบหลายตัวมากเลยนะครับมี Juvenile T150 Tenasorb S Juvenile A+ Maxoral XL แล้วก็ Maxoral SX ด้วยนะครับ2ตัวท้ายเนี่ยเป็นตัวที่คิดค้นโดย L'Oreal Group นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อก่อนเราก็จะเห็นแค่แบรนด์ในเครือ L'Oreal ที่จะใช้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกแบบ Vichy Garnier La Roche-Posay แต่ล่าสุดเนี่ยเขาขายฟิลเตอร์ตัวนี้ให้บริษัทอื่นสามารถซื้อมาใช้ได้แล้วนะครับแต่ว่าตัวเฉลยอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับเขามีตัว Methoxypropylaminocyclohexaniladine ethoxyethyl cyanoacetate ด้วยนะครับหรือว่า Maxeral 400ตัวนี้เป็นฟิลเตอร์กันลอง UVA นะครับซึ่งณตอนนี้คิดว่ายังมีอยู่แค่ La Roche-Posay นะที่เขาใช้ตัว B เนี่ยใช้ฟิลเตอร์รุ่นเก่า2ตัวนะครับมี Octazolate แล้วก็ Avobenzone แล้วก็มีตัวรุ่นใหม่4ตัว Tenasorb S Juvenile T150 Enzulazole นะครับแล้วก็ Maxoral XL ถ้าดูจากแค่ตัวเนี้ยมั่นใจว่า A เนี่ยแพงกว่าแน่นอนนะครับเพราะว่าฟิลเตอร์เขาเนี่ยใส่ตัวแพงๆมาเยอะกว่ามากๆเฉลยค่ะ Roche-Posay ตัวนี้ก็กันแดดในตำนานอีกตัวหนึ่งนะครับส่วนอันนี้น้อง Garnier ก็คืออยู่ในเครือเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าเป็นน้องแบบ entry level ของเครือ L'Oreal นะครับคือทั้งคู่ก็ผ่านการทดสอบ in vivo มาแล้วนะครับว่าได้ค่าการป้องกัน SPF 50 บวก PA บวก 4 ทั้งคู่นั่นแหละแต่ถ้าเกิดเราเป็นผู้บริโภคที่ฉลาดเลือกเนี่ยเราจะรู้นะครับว่าถ้าเกิดในวันที่ต้องออกแดดจัดๆเนี่ยถึงแม้ว่าทั้งคู่จะค่าการป้องกันเหมือนกันนั่นแหละแต่เราก็ควรที่จะเลือกตัวที่ฟิลเตอร์อัดแน่นกว่านะครับอย่างเช่นตัว La Roche-Posay ตัวนี้ส่วนถ้าเกิดวันไหนเราไม่ได้ออกแดดเยอะนะครับแค่ใช้ชีวิตแบบ day to day เนี่ยก็อาจจะเลือกเป็นตัว Garnier ก็ได้แต่ใดๆคือตัวเนี้ยน้ำหอมแรงมากเลยนะทุกคน ใครแพ้ง่ายหรือว่าแสบตาง่ายก็อาจจะต้องใช้ความระมัดระวังนะครับวันนี้ก็ถูก2ใน3นะครับแพงเท่ากับดีกว่าจริงไหมเพื่อนๆทุกคนว่ายังไงบ้างการที่สินค้าตัวหนึ่งมันจะแพงได้เนี่ยมันก็มีหลากหลายแฟกเตอร์ที่เข้ามา involve นั่นแหละบางทีก็อาจจะเป็น packaging บางทีก็อาจจะเป็นงบการตลาดการจ้างพรีเซนเตอร์ต่างๆนะครับหรือว่าบางทีเนี่ยมันก็อาจจะเป็นค่าจดสิทธิบัตรหรือว่าค่าการทำ R&D ต่างๆที่มันก็มีราคาที่สูงกว่าจริงๆนั่นแหละส่วนตัวเนี้ยอย่างที่เพื่อนๆทุกคนอาจจะทราบแล้วนะครับอิงอาจจะเป็นคนที่เทใจไปให้กับแบรนด์ที่เขาราคาสูงแต่ว่าสูงเพราะว่าลงเงินไปกับการคิดสูตรแล้วก็ R&D มากกว่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอิงว่ามันก็เป็นอะไรที่แล้วแต่บุคคลเลยนะครับคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบแพคเกจิ้งหรือว่าอาจจะเป็นคนที่ชอบเรื่องราวต่างๆของแบรนด์แต่ละแบรนด์ก็ได้ใดๆก็คืออยากจะให้ทุกคนเห็นแล้วก็เข้าใจนะครับว่าสกินแคร์ที่ดีมันหาได้ในทุกราคาจริงๆไม่ว่าคุณจะมีปัญหาผิวอะไรก็ตามนะครับอิงเชื่อเลยว่ามีสกินแคร์ที่ตอบโจทย์ปัญหานั้นได้อยู่ในราคาที่สบายกระเป๋าแล้วก็เหมาะกับงบที่คุณมีถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ให้อิงแล้วก็ให้ YouTube ดูด้วยนะครับแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยเรามีรายการใหม่ๆออกมาค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสภาสกินแคร์เบื้องลึกเบื้องหลังแล้วก็ทายาทโดยชอบทำนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเช่นเคยนะครับที่ให้อิงได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเพื่อนทุกคนแล้วไว้เราเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย